ลงแม่งล่างปะแม่งล่างหาหินไปใส่ตู้ปลาโอ้ยเมามาไปดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยใช่ว่ะเจ๊อยู่สนามรบอุ้ยเจอหินมงคลอีกแล้วพวกข้าวมันกี่บาทเราทำเป็นอยู่ด้วยเก็บมือมันเสร็จแล้วพวกทิ้งพวกผู้ดีสงสัยต้องมีลูกมากวางกันห่างคนเอาต้องไปเสร็จแล้วดิทางคุณยืนคุณยืนไม่รู้อย่าทำพวกน้ำมันจะพอขึ้นมาโดนของกินเนี่ยเห็นน้ำเขียวโอ้ยคุณดำเห็นน้ำตากแดดและดำแบบนี้ดำอ่ะที่เป็นดำนางก็เนี่ยเลยบอก